ก่อนที่คำว่า United States of America จะปรากฏบนแผนที่ดินแดนนี้เต็มไปด้วยผู้คนที่อาศัยอยู่มาก่อนแล้วพวกเขาเดินป่าล่าสัตว์ปลูกพืชและบูชาธรรมชาติในฐานะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกภูเขามีวิญญาณทุกแม่น้ำมีความทรงจำและทุกผืนดินคือบ้านพวกเขาไม่ได้เรียกตัวเองว่าอินเดียนแดงคำนั้นเกิดจากความผิดพลาดของผู้ชายที่ชื่อว่าคริสโตเฟอร์โคลัมบัสในปี 1492 คริสโตเฟอร์โคลัมบัสออกเดินทางจากสเปนโดยเชื่อว่าเขาจะล่องเรือไปถึงอินเดียจากทางตะวันตกเพื่อเปิดเส้นทางการค้าขายเครื่องเทศและทองคำกับเอเชียแต่จริงๆแล้วเขาไปถึงหมู่เกาะแคริบเบียนซึ่งตอนนั้นยังไม่มีใครในยุโรปรู้จักเมื่อโคลัมบัสเจอผู้คนพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ที่นั่นเขาคิดว่าตัวเองถึงอินเดียแล้วจึงเรียกพวกเขาว่าอินดิโอสซึ่งในภาษาสเปนแปลว่าคนอินเดียแต่ในความเป็นจริงคือเขายังอยู่ห่างจากเอเชียหลายหมื่นกิโลเมตรคนที่เขาเจอไม่ใช่ชาวอินเดียแต่เป็นชนพื้นเมืองของทวีปใหม่ที่ยุโรปเพิ่งค้นพบโดยบังเอิญเพราะฉะนั้นคำว่าอินดิโอสจึงเป็นผลจากความเข้าใจผิดทางภูมิศาสตร์ของโคลัมบัสเองแต่คำนี้กลับถูกใช้สืบต่อมานานหลายศตวรรษจนกลายเป็นรากของคำว่าอินเดียที่ใช้เรียกชนพื้นเมืองในอเมริกาทั้งหมดเวลาผ่านไป3 ศตวรรษผู้ตั้งถิ่นฐานจากยุโรปไหลบ่าเข้ามาพวกเขาเอาโลหะปืนและโรคระบาดเข้ามาแทนที่ความสงบในช่วงต้นศตวรรษที่18ดินแดนทางตะวันออกเฉียงใต้ของอเมริกาเป็นที่อยู่ของ5ชนเผ่าหลักเชอร์กีช็อกทอชิกอาซอร์ครีกหรือมัสโคกีและเซมิโนซึ่งภายหลังถูกเรียกรวมว่า5ชนเผ่าที่มีอารยธรรมเพราะพวกเขารับเอาวิถีของคนขาวมาใช้มีฟาร์มโรงเรียนคริสตจักรและรัฐธรรมนูญพวกเขาพยายามอยู่ร่วมกับผู้มาใหม่อย่างสงบแต่ในสายตาของรัฐบาลอเมริกันที่กำลังขยายตัวพวกเขาคือสิ่งที่ขวางทางความเจริญหลังจากได้รับอิสรภาพจากอังกฤษในปี 1776 อเมริกาเริ่มมองไปทางตะวันตกพื้นที่ที่พวกเขาเรียกว่าฟอนเทียพรมแดนแห่งอนาคตที่เชื่อว่าพระเจ้าประทานให้แนวคิดที่เรียกว่า Manifest Destiny เกิดขึ้นในศตวรรษที่ 19 เชื่อว่าชาวอเมริกันมีหน้าที่ศักดิ์สิทธิ์ที่จะครอบครองแผ่นดินทั้งผืนและในแผ่นดินนั้นก็มีคนอยู่แล้วปี 1803 สหรัฐอเมริกาซื้อดินแดนลุยเซียนาจากฝรั่งเศสพื้นที่ใหม่มหาศาลเปิดทางให้การขยายฟาร์มฝ้ายและอุตสาหกรรมทาสเริ่มเติบโตอย่างรวดเร็วฟาร์มเหล่านี้ต้องการพื้นที่ขนาดใหญ่ในรัฐจอร์เจียอลาบามาและมิสซิสซิปปีที่ซึ่งชนพื้นเมืองอาศัยอยู่มานับพันปีปี 1828 แอนดรูว์ แจ็กสันวีรบุรุษสงครามที่เคยรบกับเผ่าครีกและเซมิโนได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีเขาเป็นนักชาตินิยมหัวรุนแรงและเชื่อว่าอินเดียนแดงไม่อาจอยู่ร่วมกับอารยธรรมได้2 ปีหลังจากนั้นเขาลงนามในกฎหมายที่เปลี่ยนชะตาชีวิตผู้คนไปตลอดกาล Indian Removal Act กฎหมายฉบับนี้อนุญาตให้รัฐบาลกลางย้ายชนพื้นเมืองจากตะวันออกไปยังเขตสงวนทางตะวันตกของแม่น้ำมิสซิสซิปปีด้วยเหตุผลที่ฟังดูดีเพื่อให้พวกเขามีพื้นที่ของตนเองอย่างสงบแต่ในความเป็นจริงมันคือการยึดดินแดนอย่างถูกกฎหมายเพื่อให้เกษตรกรคนขาวเข้ามาแทนชนเผ่าเชอร์กีเป็นเผ่าที่พัฒนาใกล้เคียงคนอเมริกันมากที่สุดพวกเขามีรัฐธรรมนูญมีภาษาที่เขียนและประดิษฐ์โดยสคอยะและมีหนังสือพิมพ์ชื่อเชอร์กีฟินิกที่ตีพิมพ์เป็น2 ภาษาพวกเขาเชื่อในความยุติธรรมของกฎหมายอเมริกันและเมื่อรัฐจอร์เจียเริ่มยึดที่ดินของพวกเขาจึงยื่นฟ้องต่อศาลสูงสุดหลังจากรัฐจอร์เจียพยายามยึดอำนาจเหนือดินแดนของชนเผ่าเชอร์กีทั้งที่เผ่านี้มีกฎหมายและรัฐธรรมนูญของตัวเองแล้วแต่รัฐบาลก็ออกกฎหมายห้ามคนขาวเข้าเขตชนพื้นเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาตหนึ่งในคนที่ฝ่าฝืนกฎหมายนี้ก็คือซามูเอล วูสเตอร์มิชชันนารีชาวอเมริกันผู้ทำงานเผยแผ่ศาสนาอยู่กับชาวเชอร์กีมานานเขาเชื่อมั่นว่าชนเผ่ามีสิทธิตามสนธิสัญญาที่ทำกับรัฐบาลกลางไม่ใช่กับรัฐจอร์เจียและการที่รัฐพยายามออกกฎหมายควบคุมชนเผ่าเช่นนี้คือการละเมิดอำนาจอธิปไตยอย่างชัดเจนวูสเตอร์ถูกจับกุมและถูกตัดสินจำคุกโดยศาลของรัฐจอร์เจียแต่เขาไม่ยอมรับคำตัดสินนั้นเขายื่นอุทธรณ์ไปยังศาลสูงสุดของสหรัฐอเมริกาและนั่นนำไปสู่คดีสำคัญในปี 1832 ที่ชื่อว่า
วูสเตอร์ vs จอร์เจียซึ่งหัวหน้าผู้พิพากษาจอห์นมาร์แชลได้ตัดสินว่าดังนั้นเชอร์กีเนชั่นจึงเป็นชุมนุมอิสระที่อยู่ในดินแดนของตนเองซึ่งกฎหมายของรัฐจอร์เจียไม่มีอำนาจใดๆใช้บังคับได้คำตัดสินนี้ถือเป็นครั้งแรกที่รัฐบาลกลางยอมรับว่าชนเผ่าพื้นเมืองมีสถานะเป็นรัฐเอกราชในทางกฎหมายแต่ถึงจะชนะในทางกฎหมายพวกเขากลับแพ้ในทางการเมืองเพราะประธานาธิบดีแอนดรูว์แจ็กสันปฏิเสธที่จะบังคับใช้คำตัดสินของศาลเขาอ้างคำพูดที่กลายเป็นตำนานว่ามาร์แชลตัดสินแล้วก็ให้เขาเป็นคนบังคับใช้เองสิแต่แม้ศาลสูงสุดจะตัดสินให้ชนเผ่าเชอร์กีเป็นอิสระจากอำนาจรัฐจอร์เจียแต่รัฐบาลกลางกลับไม่ได้ปกป้องสิทธินั้นเลย3 ปีต่อมาในปี 1835 รัฐบาลสหรัฐจัดการสร้างข้อตกลงใหม่ขึ้นมาเองชื่อว่า Treaty of New Echota ข้อตกลงนี้ไม่ได้ทำกับรัฐบาลเชอร์กีที่แท้จริงแต่ทำกับกลุ่มเล็กๆของชาวเชอร์กีที่ไม่มีอำนาจในการเป็นตัวแทนทั้งเผ่ารัฐบาลเสนอเงิน$5 ล้านแลกกับการยกที่ดินทั้งหมดในรัฐจอร์เจียและประกาศว่านี่คือสนธิสัญญาที่ถูกต้องตามกฎหมายถึงแม้ว่า 90% ของชาวเชอร์กีจะคัดค้านอย่างเปิดเผยแต่เมื่อวุฒิสภาสหรัฐลงมติผ่านด้วยคะแนนฉี่เฉียดข้อตกลงนี้ก็กลายเป็นเครื่องมือที่ทำให้รัฐบาลมีสิทธิตามกฎหมายในการขับไล่ชนเผ่าเชอร์กีออกจากบ้านเกิดของพวกเขาเองและนั่นคือจุดเริ่มต้นของการอพยพครั้งใหญ่ที่สุดที่ฆ่าชีวิตผู้คนหลายพันในระหว่างทางปี 1838 นายพลวินฟิลด์สกอตต์นำทหารกว่า 7,000 นายเข้าสู่พื้นที่ของเชอร์กีผู้คนกว่า 16,000 คนถูกไล่ออกจากบ้านทหารให้เวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงในการเก็บของบ้านถูกเผาฟาร์มถูกยึดและผู้คนถูกต้อนเข้าไปอยู่ในค่ายกักกลางทุ่งที่มีแต่โคลนและฝนก่อนจะเริ่มการเดินทางที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่า The Trail of Tears เส้นทางการย้ายถิ่นนั้นยาวกว่า 1,600 กิโลเมตรเริ่มจากรัฐจอร์เจียผ่านเทนเนสซีเคนตักกี้อิลลินอยส์และอาร์คันซอว์ไปจนถึงโอคลาโฮมาพวกเขาเดินเท้าเกือบทั้งหมดบางกลุ่มใช้เกวียนและเรือแพข้ามแม่น้ำแต่ส่วนใหญ่เดินและเดินเด็กๆถูกห่มผ้าคีริ้วพ่อแม่ผัดกันอุ้มลูกในอุณหภูมิติดลบมีเพียงข้าวโพดบดและหมูเค็มเป็นอาหารประจำโรคหัดบิดและไข้หวัดใหญ่ระบาดในทุกค่ายพักหลายคนตายโดยไม่มีแม้แต่หลุมศพช่วงฤดูหนาวปลายปี 1838 ถึงต้น 1839 คือช่วงที่โหดร้ายที่สุดมีบันทึกว่าบางขบวนต้องข้ามแม่น้ำโอไฮโอที่กลายเป็นน้ำแข็งและรอค้างแรมบนฝั่งท่ามกลางหิมะที่หนาหลายฟุตในระหว่างการเดินทางมีผู้เสียชีวิตกว่า 4,000 คนจากทั้งหมด 16,000 นั่นคือ1 ใน 4ของเผ่าทั้งหมดเด็กหลายร้อยคนตายจากความหนาวแม่ฝังลูกด้วยมือเปล่าก่อนเดินต่อคนแก่หลายพันคนล้มลงแล้วไม่มีใครแบกได้อีกทุกครั้งที่ใครสักคนล้มลงเสียงร้องไห้จะดังขึ้นและทุกครั้งที่ขบวนเริ่มเดินอีกครั้งเสียงนั้นจะค่อยๆจางไปในสายลมเมื่อถึงโอคลาโฮมาพวกเขาไม่ได้เจอสวรรค์ที่รัฐบาลสัญญาไว้แต่เป็นดินแห้งแล้งที่เพาะปลูกแทบไม่ได้นั่นคือจุดที่คำว่าเส้นทางน้ำตาเกิดขึ้นจากปากของผู้รอดชีวิตเองแต่โศกนาฏกรรมไม่ได้จบลงที่นั่นอีกหลาย10 ปีต่อมารัฐบาลยังคงยึดที่ดินในเขตสงวนเปิดทางให้คนขาวเข้ามาใหม่เมื่อชนเผ่าซูและไซแอนลุกขึ้นต่อต้านกองทัพก็ใช้ความรุนแรงตอบโต้ปี 1890 เกิดเหตุการณ์ Wounded Knee Massacre ในรัฐเซาท์ดาโกตาทหารสหรัฐยิงชาวซูกว่า 300 คนเสียชีวิตรวมทั้งเด็กและผู้หญิงพวกเขาไม่ได้ถืออาวุธมีเพียงเสียงกลองจากพิธี Ghost Dance ที่เชื่อว่าจะปลุกวิญญาณบรรพบุรุษให้กลับมาช่วยปืนของกองทัพดับทั้งเพลงและศรัทธาในวันเดียวและเมื่อเข้าสู่ศตวรรษที่ 20 รัฐบาลเริ่มใช้วิธีใหม่แทนที่จะฆ่าร่างกายก็ฆ่าตัวตนเด็กชนพื้นเมืองถูกส่งเข้าโรงเรียนกินนอนของคนขาวถูกตัดผมเปลี่ยนชื่อห้ามพูดภาษาของตนครูพูดซ้ำทุกวันว่าฆ่าความเป็นอินเดียนแดงเพื่อสร้างมนุษย์ที่เชื่อฟังแต่พวกเขาไม่เคยตายจากไปจริงๆยุคปี 1960 ชนพื้นเมืองรุ่นใหม่ลุกขึ้นอีกครั้งตั้งกลุ่มอเมริกันอินเดียนมูฟเมนต์เพื่อทวงคืนสิทธิและศักดิ์ศรีพวกเขาบุกยึดพื้นที่รัฐบาลยึดพิพิธภัณฑ์และประกาศต่อหน้ากล้องว่าเรายังอยู่ที่นี่ปี 1973 พวกเขายึดพื้นที่วูเดนนีอีกครั้งสถานที่เดียวกับที่บรรพบุรุษถูกฆ่าเมื่อเกือบศตวรรษก่อน
และยืนหยัดอยู่นานกว่า70วันเสียงของพวกเขาดังก้องไปทั่วอเมริกาและโลกก็เริ่มฟังอีกครั้งทุกวันนี้ลูกหลานของผู้ที่เดินบนเส้นทางน้ำตายังคงมีชีวิตอยู่ในโอคลาโฮมานอร์ทแคโรไลนาและทั่วสหรัฐอเมริกาพวกเขาพูดภาษาของบรรพบุรุษอีกครั้งรื้อฟื้นพิธีกรรมดนตรีและตำนานกลับคืนมาบางคนเป็นศิลปินนักการเมืองนักเคลื่อนไหวบางคนเป็นครูที่สอนให้เด็กรุ่นใหม่รู้ว่าความเจ็บปวดในอดีตไม่ใช่เพื่อให้เกลียดแต่เพื่อให้จำเมื่อคุณยืนอยู่บนทุ่งหญ้าขว้างในโอคลาโฮมาตอนพระอาทิตย์ตกลมที่พัดผ่านใบหญ้าจะได้ยินเหมือนเสียงกระซิบเสียงของคนที่เดินมาก่อนเราคนที่เคยถูกลืมจากแผนที่ของโลกเสียงนั้นบอกว่าเรายังอยู่ที่นี่แผ่นดินไม่ใช่ของเราแต่เราเป็นของแผ่นดินและนั่นคือเรื่องจริงของ The Trail of Tears เส้นทางที่ยาวกว่า 1,600 กิโลเมตรเส้นทางที่เต็มไปด้วยเลือดน้ำตาและความทรงจำเส้นทางที่เตือนให้โลกจำไว้เสมอ